ซันเซ็ตพอดีนะครับมันไม่มีสัญญาณเลยเพิ่งจะมีตรงเนี้ยมีอยู่หน่อยหนึ่งนะครับคุณผู้ชมทางบ้านบ้านโมเกนเร็วเจ็ดหน้า